สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยบิททุกคนนะครับวันนี้นะครับคิมจะมาแนะนำเพื่อนนะครับกับอุปกรณ์ที่ต้องมีติดรถอีก1ชิ้นนะครับสำคัญมากๆครับนอกจากยางนอกจากเครื่องเติมลมฉุกเฉินอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นอย่างที่สำคัญลองมานะครับนั่นก็คือนี่ครับกล้องติดหน้ารถยนต์นะครับกล้องติดหน้ารถยนต์เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมันต้องมีแล้วในปัจจุบันนี้คุณขับรถไปไหนเนี่ยมันเวลาเกิดอุบัติเหตุคุณจะไม่มีแบบภาพเลยว่าเกิดได้ยังไงใครเป็นคนถูกคนผิดอันเนี้ยมันเป็นหลักฐานที่แบบพูฟได้ชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้องหน้ารถเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับกับยี่ห้อนี้ครับที่ผมอยากจะมาแนะนำนะครับผมซื้อมาใช้เองนั่นแหละครับยี่ห้อ Hikvision นะครับรุ่นนี้รุ่น D1 Pro นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้คิมเคยใช้คือกล้องคิมอ่ะมันรุ่นเก่ามากๆใช่ไหมปัญหาของมันก็คือ1เลยภาพไม่คมบ้างแหละ2เลยเสียงไม่ได้บ้างแหละ3เลยเดี๋ยวนี้พัฒนาเนาะเวลาชนกระแทกมันต้องอัดออโต้นั้นของผมอ่ะมันยังไม่มีเลยนะครับแล้วสุดท้ายนะครับเวลากลางคืนนะครับภาพมันต้องชัดมันเป็น4ปัญหาหลักๆเลยนะที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมต้องหากล้องตัวหนึ่งที่ดีและผมก็เลยลองไปหารีวิวค้นหาปุ๊บแล้วได้มาเป็นตัวนี้นะครับในราคาที่มันแบบโคตรจะย่อมเยาเลยราคาเนี่ยโอ้โหถูกมากไม่ข้ามพันอ่ะกับกล้องหน้ารถแบบคุณภาพดีๆแบบนี้ผมก็เลยเอามาใช้แล้วก็อยากจะมาลองอันบ็อกให้เพื่อนๆดูกันครับนี่มาอันบ็อกกันนะครับเรียวๆแล้วเดี๋ยวใช้กันเรียวๆให้ดูเลยก็นี่ครับก็จะมีกล้องมีสายนะครับแล้วก็มีหัวเสียบกับตัวรถนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองติดตั้งในรถดูครับว่าเป็นยังไงบ้างที่สำคัญนะครับกล้องบางตัวไม่มีไมโครโฟนสมมุติว่าเราพูดเราเกิดเหตุเคยเห็นไหมเวลาคนทะเลาะกันอ่ะข้างนอกข้างในอย่างเงี้ยมันไม่ได้ยินเสียงถ้ามีแต่กล้องมีแต่ภาพใช่ไหมแต่ตัวนี้มีไมโครโฟนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเกิดเหตุหรือเกิดทะเลาะกันพูดกันบนรถเนี่ยตัวนี้ก็สามารถที่จะเก็บได้ด้วยนะครับโดยปกติเนี่ยกล้องบางอันมันหมุนไม่ได้360องศาใช่ไหมแต่นี่หมุนได้360องศานะเอ้ยหมุนเยอะๆจะเป็นไรหรือเปล่าไม่เป็นไรหรอกครับผมว่าเพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่ส่วนของกล้องนะครับหมุนได้360องศาสมมุติว่าเฮ้ยคุณจะเอามาถ่ายตัวเองหรือเปล่าหรือว่าคุณจะถ่ายด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยมันสะดวกนะครับในการแบบว่ามันมีลูกเล่นพูดง่ายๆมีลูกเล่นมันสามารถหมุนได้360องศานะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยรองรับเมมโมรี่การ์ดเนี่ยที่ผมบอกไปนะเมื่อกี้ผมใส่ตัว32กิกไปแต่ว่าใส่สูงสุดได้256กิกนะครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันและที่สำคัญครับโดยปกติถ้าเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมกล้องเนี่ยเราก็ต้องไปนั่งกดจากหน้าจอใช่ไหมว่าเฮ้ยหน้าจอนี้เป็นยังไงแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันล้ำกว่าตัวนี้คือสามารถดูได้ผ่านมือถือหมดแล้วนะครับก็มีแอปนะครับแอปตัวนี้ก็ชื่อว่า Hik-Cam นะครับผมโหลดมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับให้เพื่อนๆกดค้นหาที่แอป Play Store หรือ App Store แล้วพิมพ์ค้นหา Hik-Cam หลังจากนั้นก็กดดาวน์โหลดหลังจากโหลดเสร็จให้เพื่อนๆเปิดแอปเพื่อเชื่อมต่อกับตัวกล้องหลังจากเชื่อมกับตัวกล้องเสร็จแอปก็จะแสดงหน้าต่างของแอปนะครับก็จะมีภาพไลฟ์สดวิดีโอที่ถูกบันทึกหรือสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับผมโอเคตอนนี้ก็คือเชื่อมต่อเสร็จหมดแล้วนะครับเราก็ติดกับกล้องได้เลยนะครับเนี่ยถ้าไฟกระพริบอย่างเงี้ยคือมันเริ่มอัดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราลองติดเลยตัวกล้องเนี้ยที่คิมอ่านรีวิวมาแล้วคิมรู้สึกว่ามันแบบเป็นกล้องที่ครบถ้วนตัวหนึ่งเลยนะสำหรับคิมเพราะว่าอะไร1เลยเลนส์ของเขาเนี่ยมีความละเอียดค่อนข้างสูงเนาะอยู่ที่1440นะ HD นะครับก็เลยแบบรู้สึกว่าประมาณนี้ผมว่าคมแล้วเพราะว่าผมลองเปรียบเทียบกันหลายๆยี่ห้อนะความละเอียดประมาณนี้ถือว่าดีเลยแล้วที่สำคัญเนี่ยความกว้างของเลนของเขาเนี่ยทั้งแนวตั้งแนวนอนเนี่ยคือมันกว้างมากคุณติดไว้หน้ารถเนี่ยแต่คุณแทบจะเห็นแบบแทบทั้งหมดของหน้ารถแล้วเหมือนตาของคุณโดยเฉพาะเพราะกล้องบางกล้องเนี่ยถ้าเป็นเลนแบบแคบๆมันก็จะเห็นเฉพาะแค่ข้างหน้าเห็นแค่กันชนข้างหน้าใช่ไหมซึ่งมันอาจจะไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าส่วนหนึ่งเลยที่คิมรู้สึกว่าดีนะครับส่วนข้อที่2เลยนะครับที่ของกล้องตัวนี้ D1 Pro ตัวนี้เนี่ยมันสามารถเก็บเสียงได้ครับโดยปกติเนี่ยกล้องบางรุ่นนะมันไม่สามารถใช้เก็บเสียงเก็บไมโครโฟนได้แต่ว่ารุ่น D1 Pro ตัวนี้มันสามารถที่จะเก็บเสียงได้ด้วยนะครับการที่เก็บเสียงมันเกิดอะไรเวลาเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่พอเวลาเคยเห็นไหมในข่าวที่มันทะเลาะกันแล้วเขาลงมาจะพูดคุยทะเลาะอะไรเงี้ยมันทุกอย่างมันเก็บเป็นข้อมูลได้เนาะภาพอย่างเดียวเดี๋ยวนี้มันอาจจะไม่เพียงพอแล้วต้องมีเสียงด้วยนะครับก็2ส่วนแล้วนะครับเรื่องความชัดเรื่องของเสียงนะครับตัว Memory Card นะครับตัวนี้สามารถรองรับได้ถึง256กิกะไบต์นะครับแต่ตัวที่ผมใช้เนี่ยใช้32กิกก็อยู่ประมาณสัก 6-7 วันนะที่สามารถเก็บข้อมูลได้ผมว่าก็เพียงพอแล้วเพื่อนๆนะครับ
กล้องตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งครับมันมี G sensor ครับ G sensor ตัวนี้มันมีดียังไงคือเวลาเราเกิดอุบัติเหตุรถชนเนี่ยโดยปกติเนี่ยกล้องบางรุ่นเนี่ยมันจะไม่ได้แบบเล็กคอร์ดเฉพาะช่วงนั้นใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้พอมี G sensor ใช่ไหมมันจะเล็กคอร์ดในช่วงเวลานั้นเลยครับที่เกิดอุบัติเหตุนะครับมันก็จะดึงภาพย้อนหลังไปนะครับแล้วก็ดึงเดินหน้าไปนะครับอยู่ประมาณสักนาที2นาทีนะครับเพื่อจะได้เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับโดยเพื่อนๆไม่ต้องไปแกะเมมออกเลยนะครับเพื่อจะไปดูในคอมไม่ต้องเขามีแอปอยู่นะครับชื่อว่า Hick Dashcam นะครับเป็นแอปเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับตัวนี้มันสามารถโหลดแล้วก็เชื่อมต่อกับตัวกล้องได้เลยนะครับมันสะดวกมากนะครับคุณก็เข้าไปในโซนของอัลบั้มนะครับพอเข้าไปในอัลบั้มเสร็จปุ๊บมันก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรในช่วงตอนที่มันแบบว่าจับภาพตอนนั้นนะครับก็มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะที่เดี๋ยวนี้คือแบบมันล้ำขึ้นมันเทคโนโลยีทันสมัยมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ต้องมานั่งไล่ดูแบบโอ้โหบางเคยเห็นไหมเมื่อก่อนกล้องวิดีโอเมื่อก่อนมันต้องนั่งไล่ดูเอ้ยมันอยู่ช่วงไหนนะแต่ไม่ต้องนะพอมี G sensor ปุ๊บปั้งชนปุ๊บแคปภาพเฉพาะตอนนั้นเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะสะดวกเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นข้อดีมากๆนะครับของกล้องตัวนี้นะครับซึ่งผมอยากจะแนะนำนะครับว่ากล้องตัวนี้มันแบบคุณภาพมันดีจริงๆนะครับลองฟังเปรียบเทียบดูนะครับเสียงนะครับตอนที่ผ่านกล้องกับเสียงจากไมค์ตัววิดีโอตัวนี้นะครับไฮบริดแพลตฟอร์มเรื่องยางรถยนต์ที่ดีที่สุดไฮบริดแพลตฟอร์มเรื่องยางรถยนต์ที่ดีที่สุดเดี๋ยวลองไปฟังเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าจากกล้องที่ผมอ่านนี้กับกล้องของติดหน้ารถจะแตกต่างกันยังไงนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มีกล้องติดหน้ารถนะครับคิมแนะนำเลยครับยี่ห้อนี้ครับ Hikvision นะครับรุ่น D1 Pro Dashcam นะครับคิมปักตะกร้าไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ย Shopee มีโค้ดเยอะมากซื้อไปเลยครับถูกแน่นอนครับลองใช้กันดูครับไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะคิมใช้แต่ของดีคุณภาพดีแล้วก็ราคาย่อมเยาครับ